some of the priests were allowed to go in here. ก็คือ would allow not allow They were. the word ก็คือปุโรหิตบางคนก็อนุญาตให้เข้าไปในจุดนี้ได้ But only a few. เฉพาะ 3-4 คนเท่านั้น And they would change the bread and the incense. ก็คือหน้าที่เขาก็คือต้องเปลี่ยนขนมปังแล้วก็เปลี่ยนธูป Put oil in the candle. แล้วก็เอาน้ำมันไว้ในตัวฐานของเทียน And this was a purple curtain right here. และระหว่างกลางเส้นนั้นก็คือเป็นม่านสีม่วง But no one was allowed in here. แต่ไม่มีใครที่อนุญาตให้เข้าไปอยู่ในจุดนี้ได้อีกห้องหนึ่งนี้ Because this is the room where God actually dwelt. เพราะว่าห้องนี้เป็นห้องที่จริงๆเป็นห้องที่พระเจ้าสถิตอยู่ You see? เห็นไหมคะเห็นลูกศรไหม And God said, now, listen, guys. แต่พระเจ้าฟังก่อน There are some things that I don't want you to do. อันนี้มีบางอย่างที่เราไม่อยากให้พวกเจ้าท These things are called sin. ำสิ่งเหล่านี้เรียกว่าความบาป And he says, I'm going to give you a list. แล้วเราก็จะให้เป็นหัวข้อมา All right, so we're going to become these people. โอเคเราก็จะเข้ามาเป็นคนเหล่านี้นะ You are all now Hebrews. ตอนสมมุติว่าตอนนี้เราเป็นคนฮีบรู And you are all goat farmers. แล้วเราก็เป็นคนเลี้ยงแพะเรามีฟาร์มแพะของเราใช่ไหม I want you to tell me how many goats you have. ให้บอกว่าเรามีแพะทั้งหมดกี่ตัว แต่ละคนสมมุติ How many goats? 22. How many? 22. 22 That's goats. a lot of goats. How many? 40. 43,000? Oh, that's a lot. He's Big family. who else? ใคร 43,000. 100. 100 goats or 100,000? 100 200เป็นหมื่น You guys are doing good. This is a lot of goats to feed. You're going to have a lot of chores. นั่นหมายถึงว่าถ้าเรามีแพะเยอะจะมีเวรเยอะเวรที่เราทำความสะอาด You're also killing my lesson. มันตัดค่าการสอนของเรา So God says to these people, โอเคพระเจ้าบอกกับคนเหล่านี้ here's your list of sins. อันนี้คือเป็นรายการความบาปของเรา Every time you do one of these sins, ทุกครั้งที่เราทำความบาปหนึ่งในความบาปเป็นลิสต์ที่ให้มานี้ you have to bring one of your goats to the temple and kill it. ให้เราเอาแพะของเรามาที่เต็นท์นี้ที่พระพลาแล้วก็ฆ่ามัน So Matthew, you got 22 sins, buddy. แล้วพอแมทธิวมีความบาป22 อย่าง Whoopsie. สี You have a few more, Jacob. But the point here แต่ว่าจริงๆแล้วจุดประสงค์ของที่นี่ก็คือ is that if you keep sinning, ถ้าเราทำความบาปเรื่อย you're going to go broke. ๆหมายถึงเราจะหลงละลายใช่ไหม So did God want these people did he want a lot of sacrifices? Did he want to kill a lot of goats? โอเคพระเจ้าอยากได้รับการอยากให้คนฆ่าแพะเยอะไหมเพื่อเป็นการพระเจ้าอยากให้เราฆ่าแพะเยอะไหมบูชาอย่างพระเจ้าอยากได้รับการบูชาอย่างเยอะแยะไหมคิดว่า Did the fireball cloud, does he have a mouth? No. มีปากไหมคะไอ้ก้อนเมฆที่เป็นไฟนี้มีปากไหม Does he need to go to eat every day? No. ก้อนเมฆไฟนี้ต้องไปกินอาหารทุกวันไหม Is that why he wants people to bring all their goats and kill them at the temple so he can have something to eat? นั่นคือพระองค์อยากให้คนนั่นคือเหตุผลที่พระองค์ให้คนเอาแพะมาฆ่าทุกวันที่พระพลาทุกวันพระองค์จะได้กินใช่ไหม Of course not. ไม่ใช่ Why did God
say that every time you sin, you have to kill one of your goats? ทำไมพระเจ้าถึงบอกว่าทุกครั้งที่เราทำบาปให้เราฆ่าแพะหรือแพะของเราตัวหนึ่ง It's because people like their money. เพราะว่าผู้คนชอบเงินของพวกเขา And he said, I want to make there be a consequence for your sin. ก็คือพระเจ้าก็บอกว่าเราจะให้มันมี consequence ก็คือผลที่ตามมาที่มาจากความบาปของพวกเขา That shows you that it costs you something. ที่มันแสดงให้พวกเราได้เห็นว่ามันจะต้องมีค่ามันจะต้องทำให้เราจ่าย Hopefully, เราก็หวังว่า you'll just not sin. เราไม่ใช่แค่บาปอย่างเดียว God says, I wanted my people to be obedient. เพราะว่าพระเจ้าบอกว่าเราอยากให้คนของเรานั้นเชื่อฟังด้วย I never wanted their sacrifices. เราไม่เคยอยากได้เครื่องบูชาอะไรของพวกเขาเลย I just wanted them to listen to. เราแค่อยากให้พวกเขาฟังเรา We'll see that the story is pretty sad. แล้วเราก็เห็นใช่ไหมว่าเรื่องนี้ค่อนข้างจะเศร้า They never listened. เพราะว่าพวกเขาไม่เคยฟัง Sin costs something. ความบาปมันจะต้องมีค่าต่อการจ่าย It แบบใดอย่างหนึ่ง costs something. It's life. มันจะต้องมีค่าเอาค่ามาจากบางสิ่งบางอย่างที่มีชีวิต But not every sin had a sacrifice that could be made for it. แต่ว่าไม่ใช่ความบาปทุกอย่างที่จะต้องที่มีราคาสามารถทดแทนได้ If you kill someone, ถ้าเราฆ่าใครสักคนหนึ่ง there's no sacrifice. อันนั้นไม่มีที่อะไรที่มาเป็นที่บูชายังได้ You deserve to die. เราสมควรที่จะตาย Do you know why? รู้ไหมทำไม Because the value of a human เพราะว่าคุณค่าของมนุษย์ is more than the value of all the goats เพราะว่ามีค่ามากกว่าแพะทั้งหมด in all the world. แล้วก็มากกว่าโลกทั้งหมด Ever. อย่าง But God says, now listen, what I want you to do แต่ว่าพระเจ้าก็บอกว่าโอเคให้ฟังว่าเราอยากให้ท่านทำอะไร is every year I want you to do a special ceremony. ก็ทุกปีเราอยากให้พระเจ้านั้นทำ ceremony ก็คือการอะไรนะการเฉลิมฉลอง Because sometimes you're going to sin and you won't even know it. เพราะว่าบางครั้งเราอาจจะเผลอทำความบาปแล้วเรายังอาจจะไม่รู้ตัวก็ได้ So here's what I want to do. โอเคเราจะทำแบบนี้ I want the high priest เราจะให้คนที่เป็นปุโรหิต once a year ปีละครั้ง to have 2 goats. แล้วก็มีแพะ2 ตัว And he's going to roll the dice ให้โยนลูกเต๋า to find out which one of these goats gets killed on the altar. ก็คือเพื่อที่จะให้รู้ว่าแพะตัวไหนระหว่าง2 ตัวเนี้ยจะได้ถูกฆ่าบนที่แท่นบูชา So this goat would be picked, โอเคสมมุติว่าแพะตัวนี้โดนเลือก and he would say, "Yup." แล้ว Get it? See, I killed the goat. เห็นไหมว่าฆ่าแพะแล้ว So this goat would be burned on the altar. ก็คือแพะตัวนี้ก็จะถูกเผาอยู่บนแท่นบูชา But the other goat, แต่ว่าแพะอีกตัวหนึ่ง this goat would do something different. แต่ว่าแพะตัวนี้จะทำอีกอย่างที่แตกต่างกันออกไป And the priest would say, โอเค ก็คือปุโรหิตก็จะบอกว่า he would put his hand on the goat, เราจะเอามือวางไว้บนแพะ and he would say, I cast all of the sin of all of the people for the whole year onto the goat. เราจะเอาความบาปทุกอย่างที่ทุกคนที่ทำมาตลอดทั้งปีที่ผ่านมานี้ออกจากแพะตัวนี้to the goat Onto the goat, yeah. เอาลงมาไว้ที่แพะตัวนี้ So if you are Hebrew, โอเคถ้าสมมุติว่าเราเป็นคนฮิบรู where is all your sin? ความบาปของเราทั้งหมดอยู่ไหน Where? ที่ไหน So where is your sin not? Huh? What?
Yeah. นั่นหมายถึงว่าความบาปจะไม่อยู่ที่ไหนแล้ว So are you sinless? ก็คือเราเป็นผู้ที่ไม่มีความบาปแล้วใช่ไหม Has your sin been removed? เพราะว่าความบาปเราเอาออกโดนเคลื่อนย้ายออกมาแล้วใช่ไหม Yeah. Where's the sin? ความบาปอยู่ที่ไหนที่แพ้อ๋อ And then you know what he would do to the goat? แล้วรู้ไหมว่าเราจะทำยังไงกับแพะตัวนี้ He would say, ข้าวเอามันไปเก็บหมายถึงฆ่าทิ้งนะคะไม่ใช่เอาไปเก็บ and then all the people would sing, แล้วก็ทุกคนก็จะร้อง as far as the east is from the west. ร้องเพลงนี้ออกมาเลย You have that song here? มีไหมคะเพลงนี้มีการแปลไหมไม่รู้นะ No. จากตะวันตกถึงตะวันออก This joke kills him coming. It's only in Florida that song nobody else knows what it's song. No, that's everywhere. Oh, I mean, really? all the English speakers know that one. Really? Oh, maybe. I heard It's it. a psalm, yeah. It says, as far as the east is from the west, that's how far he has removed our sin from us. ก็อยู่ในเพลงนี้มาจากสุภาษิตนะคะที่บอกว่าจากตะวันออกตราบใดที่มันดึงตรึงไปถึงตะวันตก So where's the นั่นคือ sin? ความกว้างและความยาวที่พระเจ้าเอาความบาปออกจากเรา Where's the sin? โอเคความบาปอยู่ที่ไหน Well, is it removed? ถูกย้ายออกไปแล้วใช่ไหม This is one of the most important things you can understand about your own salvation. อันนี้เป็นสิ่งที่จุดที่สำคัญมากที่สุดที่เราจะมีความเข้าใจเกี่ยวกับการได้รับความรอดของเรา This is in Leviticus chapter 16, ลิวิติดังนี้อยู่ใน book ลิวิ 3 ติ of คัส Moses. How do you do it? Book 1, 2, 3 of Moses? book 1 2 3 Moses how do you do it And how do you, what are the names of the first 5 books of the Bible? Divinity Divinity เราทำยังเรา I don't know how to do it So it's a translation of the word Leviticus? yes Okay. Leviticus As I know some cultures do book 1 of Moses, book 2 of Moses, book 3. สิ่งที่เขาทำคือเล่มแรกของโมเสสเล่ม2ของโมเสสแล้วเล่ม3ของโมเสสแต่อันนี้คือวิธีการท่องจำของเขานะแต่พี่ไม่รู้where in Leviticus Chapter 16. คือบทที่16ค่ะของ Leviticus Leviticus You should read this, เราต้องอ่าน maybe today, วันนี้ก็ได้ okay? Because you can't understand Romans เพราะว่าเราไม่สามารถเข้าใจโรมได้หนังสือของโรม if you don't understand this chapter. ถ้าเราไม่มีความเข้าใจในบทนี้ And the implications are incredible. แล้วการเอามาปฏิบัตินั้นก็คือเป็นสิ่งที่อัศจรรย์มาก And the thing is, though, แต่ว่ามันก็มีอยู่อย่างหนึ่ง people keep sinning. ผู้คนก็ยังคงทำความบาปอยู่ใช่ไหม And so the priest has to keep offering this sacrifice every year. ก็คือปุโรหิตก็ต้องเอาพวกนี้มาทำเป็นเครื่องทำการพิธีเครื่องบูชาเนี่ยทุกปี Because the cost of a goat doesn't equal the cost of a human. เพราะว่าราคาของแพะมันจะไม่เท่ากับราคาของมนุษย์ God is trying to show these people that their sin cost them something. เพราะว่าพระเจ้าพยายามที่จะแสดงให้คนเหล่านั้นเห็นว่าความบาปของพวกเขานั้นมันมีราคาต่อสิ่งใดสิ่งหนึ่ง So that they don't sin. เพื่อที่เขาจะไม่ทำความบาป But when they do sin, แต่เมื่อที่เขาทำความบาป He wants to show them they can be forgiven. พระองค์แสดงให้พวกเขาเห็นว่าพวกเขาสามารถได้รับการให้อภัย This is built into their everyday life. นั่นคือได้ถูกสร้างและปลูกฝังไว้ในชีวิตความเป็นอยู่ของพวกเขาในทุกวัน He also says, I want you to come together every year. แล้วก็พระองค์ก็บอกพวกเขาด้วยว่าเราอยากให้พวกนี้เข้ามารวมตัวกันทุกปี Everybody has to have a big party. ทุกคนจะต้องมีการเฉลิมฉลองที่ยิ่งใหญ่ I want you to celebrate the day when I passed over the land of Egypt. เราอยากให้พวกเขานั้นได้เฉลิมฉลองเกี่ยวกับวันที่เราได้ทำการปัสกาผ่านที่ประเทศผ่านที่อียิปต์ And all of the family has to come. แล้วก็ทุกครอบครัวจะต้องมา And all of the servants in your house have to come. คนรับใช้ในครอบครัวในบ้านก็ต้องมาด้วย
And foreigners aren't allowed to come. foreigner aren't allowed They're not allowed. โอเคแต่ผู้ที่เป็นต่างชาติไม่อนุญาตให้เข้ามาได้ Unless ยกเว้นซะแต่ว่า they get circumcised if they're men. ภาษาไทยเรียกอะไร circumcise ยกเว้นซะแต่ว่าเขาเข้าสุนัต And they follow the law of Moses. และเขาตามกฎหมายของโมเสส Then they become a part of the people of Israel. นั่นคือเขาจะสามารถเข้ามีส่วนกันได้เป็นชนชาติของอิสราเอลได้ There was always a way for foreigners to become the people of God. มันจะมีวิธีที่ให้คนต่างชาตินั้นได้กลายเข้ามาเป็นคนของพระเจ้าได้ Always. เสมอ Now, in this festival, this celebration, ในการเฉลิมฉลองครั้งนี้ they would bring a little baby sheep or a goat into their เขา house. จะเอาลูกแกะหรือลูกแพะเข้ามาที่บ้าน Has anyone ever seen a baby sheep or a goat? ใครเคยเห็นลูกแพะหรือลูกแกะไหมคะ They're very cute. มันน่ารักใช่ไหม And they're very playful. แล้วก็น่ารักเล่น And you just kind of want to cuddle them and little squeeze them. เราก็อยากจะเอามาอุ้มมากอดอยากกิน She's doing หลาย good. วันนี้ And you have to keep it in your house for a few days. ก็คือให้เราจะต้องเอามันมาเก็บไว้ในบ้านเราประมาณ 3-4 วัน You know how quickly children get attached to pets? เรารู้ไหมคะว่าเด็กเล็กๆเนี่ยมันติดกับไอ้พวกลูกสัตว์เล็กๆเนี่ยง่ายแค่ไหนหรือว่ายังไงเร็วด้วยใช่ไหมคะเร็วด้วย And he said, once you're, had the lamb in your house for a few days, ก็เมื่อใดก็แล้วแต่ที่เรามีลูกแพะหรือลูกแกะอยู่ในบ้านเราเนี่ยประมาณ 3-4 วัน I want you to bring the family together. ให้เรานั้นเอาครอบครัวของเราทั้งหมดออกมาด้วย They killed it. No, they killed it. You got me. They killed the baby goat. เขาก็ฆ่าลูกแกะลูกแพะเอาครอบครัวมารวมตัวกันแล้วก็เพื่อที่จะเราก็ฆ่าลูกแพะตรงนั้น This is supposed to remind people that their sin costs something its life. อันนี้มีค่าความหมายว่าที่จะย้ำเตือนผู้คนว่าความบาปของพวกเขานั้นมีราคาต่อชีวิตหรือค่าของพวกเขา And they would eat this meal together, this baby, this goat, this lamb. แล้วเขาก็จะกินอาหารที่ทำจากไอ้ลูกแพะหรือลูกแกะเนี่ยด้วยกัน And they would thank God for saving them from their slavery. แล้วก็เขาก็จะมีการขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าได้ช่วยพวกเขาปลดปล่อยพวกเขาออกจากการเป็นทาส One of the things that they had to do during this celebration, แต่สิ่งหนึ่งที่เขาจะต้องทำในระหว่างการเฉลิมฉลองนี้ they had to take some green vegetables that are very bitter, เขาจะต้องเอาไอ้ส่วนผักนะคะเขียวๆเนี่ยที่จะมีรสขมมาก and they would dip it in salt water and eat it. เขาจะเอาไปจุ่มในน้ำเกลือแล้วก็กิน And they would do that to remember the bitter tears cried by the people of Egypt. เพื่อที่เขาจะได้จำได้ว่าน้ำตาที่ขมขื่นที่ผู้คนของพวกเขานั้นที่ร้องไห้ตอนอยู่ในอียิปต์ God was causing them to remember that their freedom from slavery cost someone their lives. เพราะว่าพระเจ้าอยากให้พวกเขาได้จำได้ว่าการที่จะปลดปล่อยพวกเขานั้นออกจากการเป็นทาสมันได้ถูกนำมาจากชีวิตของใครบางคน Not just a goat, but people. ไม่ใช่เพียงแค่ชีวิตของลูกแกะแต่ว่าเป็นชีวิตของคน มันมีราคามาจากชีวิตของใครบางคน This is called the Passover celebration. นี่คือการเฉลิมฉลองปัสกาขอโทษค่ะ Jewish people still celebrate this every year, over and over again. โอเคคนยิวนะคะมีการเฉลิมฉลองนี้ทุกปี All of the rules, all of these things that the people weren't supposed to do, ก็ทุกสิ่งทุกอย่างหรือว่ากฎการกระทำต่างๆเนี่ยที่คนเหล่านี้จะต้องท it's called the law. ำเรียกว่ากฎหมาย And when you read the book of Leviticus, เวลาเราอ่านหนังสือของเลวีนิติค่ะ you'll see this, there's a phrase, and it's really important. เราจะเห็นนะคะมันจะมีข้อความอีกข้อความหนึ่งที่สำคัญมาก You may have heard it before. เราอาจจะไม่เคยได้ยินมาก่อนก็ได้
And it's this. Be holy, ให้เป็นผู้บริให้เป็นที่บริสุทธิ์ for I am เพื่อเราเป็นเพื่อการเป็นเพื่อการที่เรานั้นเป็นผู้บริสุทธิ์เพื่อการที่เรานั้นเป็นผู้บริสุทธิ์ This sums up all of the rules, all of the laws. อันนี้นะคะควบคุมเหนือกฎหมายทั้งหมด I want to define this for us when we come back in the next hour, and I'm going to show you some of the context of what's going on here. But holy is one of our spiritual words. เดี๋ยวก่อนที่เรากลับมาหลังจากเบรกนะคะผมก็จะให้คำจำกัดความหรือนิยามว่าอันนี้ที่เขียนบนกระดานนี้หมายความว่าอย่างไรหลังจากพักเบรกแต่ว่าคำว่าบริสุทธิ์นั้นเป็นคำที่เราใช้กันในฝ่ายวิญญาณใช่ไหมและอย่างบ่อยครั้ง We talk about holiness often in the church. เราจะพูดถึงคำว่าการเป็นผู้บริสุทธิ์ใช่ไหมในโบสถ์ในคริสตจักรอย่างบ่อยครั้ง We say holy means to be sanctified. ก็คือความเป็นผู้บริสุทธิ์นั้นหมายถึงเป็นผู้ที่sanctify ชำระได้รับเป็นผู้ที่ได้รับการชำระแล้ว But what does that mean? แต่ว่ามันหมายความว่าอย่างไร Well, that means to be set apart. นั่นหมายถึงว่าการที่เราถูกแบ่งแยกออกมาเหรอ From what? จากอะไร What does that mean? อันนั้นหมายความว่าอย่างไร We have to allow these words to have meaning other than words that we don't understand. เราจะต้องปล่อยให้คำเหล่านี้นะคะยอมรับและเข้าใจว่ามันมีความหมายมันไม่ใช่เป็นเพียงแค่คำลอยๆที่เราได้ยินบ่อยครั้ง Holy means other. Holy means other Other. โอเคคำว่าบริสุทธิ์ก็หมายถึงอื่น All right? And this God says to these slaves, ๆก็พระเจ้าองค์นี้บอกกับพวกคนที่เป็นทาส I'm going to give you some land right here. เราจะให้แผ่นดินหนึ่งตรงนี้กับพวกเขา And I'm going to give it to you. เราจะให้กับ I gave it already to your ancestors. ก็เราให้กับบรรพบุรุษของเจ้าอยู่แล้ว And when you live in this land, แต่เมื่อที่เจ้าอยู่ในแผ่นดินนี้ I want this to be your life motto. เราอยากให้คำนี้เป็นต้นแบบของชีวิตของเจ้า All right? The reason he does this แต่เหตุผลที่พระองค์ทำแบบนี้ it's very strategic. ค่อนข้างจะเป็นกลยุทธ์หรือยุทธวิธีกลยุทธ์อย่างหนึ่ง This is the land อันนี้คือแผ่นดิน that connects Africa to Asia. ที่ต่อทวีปแอฟริกาถึงทวีปเอเชีย It's very important. สำคัญมาก It also connects Africa to Europe. แล้วมันก็ต่อแอฟริกาเนี่ยเป็นตัวเชื่อมต่อแอฟริกาถึงฝั่งยุโรปด้วยเหมือนกัน And so if you wanted to travel from Babylon ถ้าเราอยากจะเดินทางจากบาบิลอน to Egypt, ถึงอียิปต์ you had to go through this land. เราจะต้องเดินทางผ่านแผ่นดินนี้ There was no water in the desert here. มันไม่มีน้ำหรือว่าแม่น้ำอยู่ในทะเลทรายอยู่ตรงนั้นนะ If you tried to cross the desert, ถ้าเราพยายามที่จะเดินทางผ่านทะเลทราย even with a camel, ถึงแม้ว่าด้วยการขี่อุ่น you would run out of water and die. เราก็จะขาดน้ำแล้วก็ตาย Water is the fuel source for vehicles in the ancient world. เพราะว่าน้ำก็คือเปรียบเสมือนแหล่งที่มาของการเดินทางเครื่องมือการเดินทางหลายๆอย่างในยุคดึกดำบรรพ์ Even a camel with his extra water tanks would die of starve of thirst. ถ้าเกิดแม้กระทั่งปูนนะคะถ้าขาดน้ำไม่มีน้ำมันก็จะตายเหมือนกันอยู่ในท่ามกลางทะเลทราย This was the trade superhighway of the ancient world. อันนี้เป็นสายทางด่วนนะคะสำหรับอยู่ใน what's the last word Superhighway, big road from where to where through the ancient world. โอเคในยุคดึกดำบรรพ์หรือยุคก่อนยุคนั้นนะคะถนนเส้นนี้เปรียบเสมือนเส้นทางด่วนถนนสายทางด่วน God says, I want to put you right in the middle of everything. พระเจ้าบอกว่าเราจะเอาพระเจ้าอยู่ในท่ามกลางอยู่ตรงกลางของที่ท่ามกลางในสิ่งหลายๆอย่าง And I want you to look
แล้วก็อยากให้พวกท่านนั้นมองถึงสิ่งที่ความเป็นอื่นๆเนี่ยอยู่ในโลกรอบตัวของเรา Because I'm other than the gods they worship. เพราะว่าเราเป็นมากกว่าสิ่งอื่นที่ผู้คนเหล่านั้นเคยบูชา So when we come back from our break, we're going to talk more about this. And why? What does this mean? What does it look like? What's going on? เวลาหลังที่เรากลับมาจากเบรกเราจะพูดถึงเรื่องนี้มากขึ้น เราจะ Yeah. ตอนนี้เราไปพักเบรกขอ10 นาทีนะคะเพราะว่า This will help. อันนี้อาจจะช่วยเรา Timeline. ตารางเวลา When the Hebrew people came out of Egypt, ตอนที่คนฮิบรูออกจากประเทศอียิปต์ it was the year 1446 มัน BC. มันอยู่ในปี 1446 ก่อนคริสตกาล They stayed in the wilderness for 40 years. เขาอยู่ในป่าหรือว่าทะเลทรายประมาณ 40 ปี ก็ทะเลทรายค่ะ 40 ปี That's this point in history. อันนั้นคือจริงๆแล้วก็คือจุดหนึ่งของประวัติศาสตร์ I'll keep adding to this timeline as we go through the lectures tomorrow. We'll talk about Genesis. แต่ว่าผมก็จะเพิ่มหลายๆอย่างนะคะไปในไทม์ไลน์ในตารางเวลานี้ช่วงเวลาที่เห็นนี้ในพรุ่งนี้ระหว่างที่เราจะไปดูในเรื่องของบทปฐมกาลด้วยกัน But Genesis ends in the 1800s BC. แต่ว่าends Yeah, the book ends. โอเคหนังสือของปฐมกาลจริงๆแล้วอยู่ในช่วงของ 1880 ก่อนคริสตกาลก่อนคริสตศักราชหรือว่าคริสตกาลเหมือนกัน So there are about 400 years where the people are slaves. แล้วก็ตรงนี้ก็จะอยู่ประมาณ 400 ปีนะคะที่ผู้คนเป็นทาส ถ้าเราเห็นมองตารางแล้วเห็นอยู่ This is helpful if you like to read about history. อันนี้นะคะจะช่วยอย่างมากถ้าเราเป็นคนที่ชอบเรื่องเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ Because the Bible doesn't tell you everything that was going on in the rest of the world. แล้วก็เพราะว่าพระคัมภีร์ไม่บอกเราหลายๆอย่างในสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่ในที่เกิดขึ้นในโลก It's a very specific history แล้วแต่ว่ามันก็เป็นประวัติศาสตร์ที่โดยเฉพาะเจาะจงด้วยเหมือนกัน of a specific people group โดยเฉพาะเจาะจงกับคนกลุ่มหนึ่ง and the peoples they interact with. แล้วก็ผู้คนที่พวกเขานั้นได้มีการเผชิญหน้ากันหรือว่ามี So don't expect the Bible to tell you everything อย่าไปคาดหวังว่าพระคัมภีร์จะบอกอะไรกับเราทุกอย่าง and miss what it's actually trying to say. แล้วก็เราก็พลาดในสิ่งที่พระคัมภีร์พยายามจะบอกเรา So we'll keep coming back to this เดี๋ยวเราจะกลับมาใหม่ and we can erase it, it doesn't matter. เราจะลบออกก็ได้ไม่เป็นไร We can rewrite it. เราเขียนใหม่ก็ได้ That's the nice thing about these whiteboards. นั่นคือสิ่งดีอย่างหนึ่งข้อดีอย่างหนึ่งนะคะเกี่ยวกับกระดาน They're very ก helpful. ระดานอันนี้กระดานไว้บอร์ดช่วยเหลือได้ How many of you was this new information for? ในที่นี้นะคะเรื่องนี้มีไหมที่ว่าเราคิดว่ามันเป็นเรื่องใหม่ที่เราเพิ่งได้ยินเรื่องใหม่ที่เราเพิ่งเคยแนวนี้การเล่าแบบนี้ที่เราเพิ่งเคยได้ยินมีไหมคนไทย Use the secret code. ให้เราใช้โค้ดลับนะอย่าอาย So you knew all of this. เรารู้เรื่องนี้มาก่อนอยู่แล้วเหรอ มัน Some of ภา it. พมันไม่ได้เคลียร์แบบนี้มันรู้แบบลางๆมันรู้ว่ามีเรื่องนี้เราที่เราอ่านแต่ว่ามันว่าเขาพยายามให้เราเข้าใจเหตุผลว่าเขาทำไมเขาคิดอะไรทุกสิ่ง Heard the story but it wasn't clear in details like why would they do this why would they do this this and that Yeah. And there's some weird stuff happening, right? แล้วก็เรื่องประหลาดเกิดขึ้นใช่ไหม Like the goats being killed and แพะโดนแบบมีการฆ่าแพะ all the rules. กฎต่าง How many of you have read the book of Leviticus? ๆในที่นี้มีใครบ้างเคยอ่านหนังสือเรื่องของเลวีนิติ
How many of you read just the rules? แล้วในที่นี้มีใครไหมอ่านแค่เรื่องกฎที่อยู่ในหนังสือเล่มนี้เลยไม่ได้ just Yeah, like the laws. ตลอดก็แค่กฎหมายของคนในกลุ่มนั้นที่ในหนังสือเลวินิติเนี่ยเราอ่านแค่ตัวที่เป็นกฎหมายเท่านั้น That's not the 10 Commandments. That's like the actual. There's more than the 10 Commandments. We'll talk about that this week, though. Yeah. ไม่มากกว่าไอ้บทบัญญัติ10 ประการนะแต่กฎหมายอื่นที่อยู่ในเล่มนี้หรือว่าเราอ่านแค่เป็นช่วง You know, there's a law รู้ไหมว่าจริงๆแล้วมันก็มีตัวกฎหมาย that says you're not allowed to shave your sideburns. Yeah. No, you can't trim them. เรา เดี๋ยวก่อนขอแปลก่อน มันมีกฎหมายบอกว่าเราห้ามตัดสมองด้านขวาออก Says you're not allowed to get a tattoo. เราห้ามโกนสมองด้านขวาออก Okay, not allowed to get tattoos. เราห้ามมีรอยสักห้ามกินเนื้อกินหนังใช่ไหมหรือว่ามีรอยสักเพราะการสักก็เป็นเหมือนกับ I know that some of you may have already broken that rule. เราบางคนนะอาจจะแหกกฎอันนั้นแล้ว Why don't you read Leviticus 19, verse 38 right now? ให้เรา อ่านเลวีนิตินะคะบทที่ ห้ามขีดเนื้อถือหนังห้ามทำ No. Cutting yourself is one thing. Tattoos are another. They're both in there. การกินเนื้อกินหนังนั่นอย่างหนึ่งรอยสักก็อีกอันหนึ่งแต่ว่าทั้งสองอย่างนี้อยู่ในข้อนี้ Ladies, ผู้หญิง I bet some of you are breaking one of these rules right now. ก็เชื่อว่ามีเราบางคนนะคะแหกกฎข้อนี้อยู่แล้ว You know, one of the rules says you're not allowed to wear clothing made of two different types of fabric. รู้ไหมว่ามันมีกฎหมายอยู่ข้อหนึ่งบอกว่าเราห้ามใส่เสื้อผ้าที่ทำจากตัววัสดุที่ไม่เหมือนกัน2 อย่าง Look at mine. เห็นไหม Look at mine. What is it? the material or what the brand ocean Material. the material I can't see sorry it's a cotton Just and cotton and rayon Oh, I'm sinning. I would have to kill a goat for wearing this ผม shirt. เป็นคนบาปต้องฆ่าแพะแล้วเพราะว่าใส่ Isn't that weird? อันนั้นประหลาดไหม Why does God care about cotton and rayon blend? พระเจ้าทำไมพระเจ้าต้องมานั่งใส่ใจเรื่องว่าเสื้อผ้าที่ทำจากคอตตอนแล้วก็ไอตัวรายอน Why? ทำไมของพี่คอตตอนยังไง อยากให้เราไปยุ่งกับอีกกลุ่มนึงหรือว่าให้เชื้อของความบาปเข้ามาอยู่ในชีวิต don't go join to the different blend or convert it to the different group or get sent to yourself not the sent to your do not convert it to another group okay with the other group holy บริสุทธิ์ It's because he wanted this people group เพราะว่าพระองค์อยากให้กลุ่มคนเนี่ยกลุ่มเนี้ย to look different ที่จะดูแตกต่าง than all the other people groups. ต่างออกไปจากผู้อื่นจากคนอื่นจากกลุ่มอื่น In this land here, แล้วก็ในแผ่นดินนี้ข้างบนนี้ before the people moved in, ก่อนที่มีคนเข้าไปอยู่ย้ายเข้าไปอยู่ other people are living there. มีคนอื่นอยู่ที่นั่นอยู่แล้ว It's called Canaan. เรียกว่าคานาานเคนาน In the Canaanites would worship specific gods. แล้วก็คนคานาไนต์ก็บูชาเจ้าอย่างอื่นอยู่แล้ว One of their worship practices was to weave two different types of material together for their clothing. แล้วก็วิธีที่เขาบูชาเจ้าพระเจ้าของเขานั้นอย่างหนึ่งก็คือการที่ทอผ้าจากวัสดุที่ไม่เหมือนกัน2 อย่างน้อย2 อย่างเข้าด้วยกัน And they would do it so that a god would bless them. เขาทำเพื่อที่ว่าเจ้าของเขาที่บูชาเนี่ยจะอวยพรเขา Oh, if we weave this fabric together like this, we'll get a blessing on our crops. ก็คือโอเคสมมุติว่าถ้าเราทอผ้าแบบนี้นะเจ้าองค์นั้นก็จะอวยพรเราในเรื่องของคอกสัตว์ใช่ไหมคะไม่ใช่พืชผลของพืชผลการเกษตรของเรา Or we'll get a blessing on our health or our babies. อาจจะอวยพรลูกของเราลูกน้อยของเราหรือว่าสุขภาพของเรา Well, Yahweh
แต่ว่า tells his people, ฮะ Yahweh tells his people, แต่ว่าพระยาเวห์บอกคนเหล่านี้ if you don't do that, ถ้าเจ้าไม่ทำอย่างนั้น I'll give you the blessing they want. เราจะให้พระพรทุกอย่างอะไรก็ได้ที่เจ้าต้องการ Some of the rules, some of the laws you see in the Leviticus and Deuteronomy, ก็กฎบางข้อหรือกฎหมายบางอย่างที่เราเห็นในเฉลยธรรมบัญญัติใช่ไหมคะและเลวีนิติ especially the really weird ones that just don't seem to make sense, โดยเฉพาะกฎบางข้อที่ค่อนข้างจะประหลาดแล้วก็มันไม่ค่อยสร้างความเข้าใจให้กับเราเลย are ways God is creating a people that look different than the world around them. เป็นวิธีที่พระเจ้าให้คนของพระองค์คนเหล่านั้นเนี่ยบางอย่างที่จะมีลักษณะที่ไม่หรือว่าการแต่งกายที่ไม่เหมือนจากคนอื่นๆทั่วโลก The law was always very evangelistic. ก็กฎหมายค่อนข้างจะเป็นการเปรียบเสมือนแบบevangelistic คล้ายๆการประกาศค่อนข้างจะเป็นแนวของการออกประกาศหรือการประกาศไปในตัว And we have a saying in English, your actions speak louder than your words. และในภาษาอังกฤษนะคะก็จะมีประโยคหรือว่าประโยคนึงที่บอกว่าการกระทำของเราเนี่ยมันบอกเป็นเสียงที่ดังชัดกว่าดังกว่าคำพูดของเรา So God is saying, have these actions, ก็เหมือนกับว่าพระเจ้าบอกว่าถ้าเราทำการกระทำนี้ which will speak louder than your words. มันจะเป็นเสียงที่พูดดังกว่าคำพูดของเราอีก And when people would travel through the land, แล้วก็ตอนที่แล้วก็ผู้คนนี้เดินทางผ่านแผ่นดินนี้ they would look around and see all of the blessings on the land. แล้วเขาก็จะมองเห็นว่าเห็นพระพรต่างๆที่เกิดขึ้นในบนแผ่นดินนั้นใช่ไหม Whoa, their God must really be amazing. เราก็บอกเจ้าของพวกเขาพระเจ้าของพวกเขามันสงสัยจะอัศจรรย์มาก What ritual do you do to get this blessing? ทำอะไรที่เพื่อที่จะให้ได้พระพรอย่างนั้น And hopefully his people would respond. แล้วก็หวังว่าคนของพระเจ้าจริงๆแล้วก็จะตอบสนอง It's not about the ritual, guys. ritual It's not about the ceremony. It's not about the kind of worship. มันเพราะว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับการนมัสการการบูชาหรือว่าพิธีการ It's about the only God who's real. แต่ว่ามันเกี่ยวกับพระเจ้าองค์เดียวเท่านั้นที่ว่าเป็นพระองค์ที่ว่าเป็นจริง God's intentions for his people were always to make him known. เพราะว่า Always. สิ่งหนึ่งที่พระเจ้าทำก็คือการสิ่งที่พระเจ้าทำก็คือการที่ให้คนของพระองค์นั้นได้เห็นแล้วก็ให้พระองค์นั้นเป็นที่รู้จักของผู้คนของพระองค์ All of this that we've been talking about, ทุกอย่างที่เราคุยกันมาตลอด this is very new information for these people. อันนี้เป็นข้อมูลนะคะค่อนข้างใหม่สำหรับหลายๆคน They weren't a people. They were just slaves with no identity. ขอโทษค่ะคนเหล่านั้นนะคะเขาเคยเป็นทาสมาก่อนใช่ไหม They were only as valuable as the amount of bricks they could make. เหมือนกับว่าคนเหล่านั้นมีค่าเพียงแค่อาจจะมีค่าเท่ากับก้อนอิฐก้อนเดียวที่เขาทำก็ได้ So if you can make more bricks than everyone else, สมมุติว่าถ้าคุณสร้างก้อนอิฐมากกว่าคนอื่น you're more valuable. เรามีค่ามากกว่า I would be very unvaluable. ผมจะไม่มีค่า I have bad lungs. I can't breathe very well. เพราะว่าผมมีปอดไม่ค่อยดีหายใจไม่ค่อยสะดวก So I would have an asthma attack. I would not be able to breathe and I can't make very many bricks. เพราะว่าผมอาจจะมีหอบหืดจนเกิดขึ้นก็ได้มีอาการหอบหืดขึ้นก็ได้ผมทำอิฐไม่ได้อะไร Think about what that does to someone's brain when their value is related to their function. อ๋อโอเคอันนี้ขอโทษกับเข้าใจละให้เราลองคิดดูว่ามันสิ่งที่มีผลกระทบต่อสมองของเขาให้เราลองคิดดูว่าคนที่เมื่อเขามาเจออะไรสักอย่างที่มันค่อนข้างจะมีความเชื่อมต่อคุณค่าของเขาที่เขาเคยเป็นยังไง This is the way these people viewed one another. นี่คือหนทางของคนกลุ่มนั้นในตอนนั้นที่เขาเห็นต่อกันและกันแสดงให้เห็นต่อกันและกัน They would look at them and say, I know your worth. แล้วเขาอาจจะมองคนคนหนึ่งแล้วบอกว่าเรารู้ว่าคุณมีค่าเท่าไหร่ You're worth about 8 bricks a day. คุณอาจจะมีค่าประมาณอิฐ8 ก้อนต่อวัน And you're worth 12 bricks a day. คุณมีค่าประมาณ
อีก12ก้อนต่อวัน And I'm worth 6 bricks a day, so you're better than me. ผมก็มีค่าประมาณ6ก้อนต่อวันเพราะฉะนั้นพวกคุณก็มีค่ามากกว่าผม It's a good thing we don't look at each other like that today, right? มันเป็นสิ่งที่ดีใช่ไหมที่เรามองเห็นเราแต่ละคนอย่างนั้นไง Except ค่อน we ข้าง do. ในวันนี้ What? Except that we do. ก็ให้เรายอมรับว่าเราก็ทำอย่างนั้นเหมือนกัน Oh, you're more valuable because you're a leader. ก็ประมาณว่าคุณมีค่ามากกว่าเพราะว่าคุณเป็นผู้นำ Right? And you're a staff, so you're very valuable. แล้วก็เราเป็นสตาฟเรามีคุณค่ามาก Or you have this education. หรือว่าเรามีการศึกษาอย่างนี้ Ooh, very important. สำคัญมาก Or you're from this family. หรือว่าเรามาจากตระกูลนี้ครอบครัวนี้ Or this country. หรือว่าประเทศนี้ Or you speak 7 languages and you only speak 2. อ๋อคนนี้พูด7ภาษาแต่อีกคนนึงพูด2ภาษา These are very ungodly ways to look at one another. อันนี้ไม่ใช่ทางของพระเจ้าผู้ที่อยู่ในพระเจ้าที่ในการที่เราจะมองแต่ละคนแบบนี้ So many times our worldview is just like that of the slaves. หลายๆครั้งมุมมองของเราก็เหมือนผู้ที่เป็นทาสในกลุ่มนั้นเหมือนกัน And it's into this way of looking at each other God begins to speak to these people. แล้วก็ระหว่างจากมุมมองอย่างเนี้ยพระเจ้าเริ่มที่จะพูดกับพวกเขาแล้ว He said, I didn't bring you out of slavery so that you could work for me. เราไม่ได้เอาพวกเจ้าออกจากการเป็นทาสเพื่อที่ให้เจ้าทำงานให้เรา I brought you out of slavery to show you who you are. แต่เราเอาพวกเจ้าออกจากการเป็นทาสเพื่อจะแสดงให้เห็นว่าเจ้าเป็นใคร And when we go through the book of Genesis tomorrow, we're going to be really talking a lot about value of humanity. แต่แล้วก็พรุ่งนี้นะคะระหว่างที่เราจะไปดูในเรื่องของGenesis โอเคปฐมกาลด้วยกันเนี่ยเราจะมีคำพูดที่เกี่ยวกับคำว่าคุณค่า value and sorry แล้วก็การของ of humanity. คุณค่าของการถ่อมตัว Because the book of Genesis is written to the people experiencing the story we've been talking about today. เพราะว่าหนังสือของปฐมกาลจะพูดถึงประสบการณ์ต่างๆจากผู้คนเหล่านี้ที่เราพูดมาทั้งหมดในวันนี้ These people needed to know who their God was. เพราะว่าคนเหล่านี้ต้องเป็นจำเป็นที่ต้องรู้ว่าพระเจ้าของเขาคือเป็นอะไร They had met a Savior and a Judge. ก็คือเป็นทั้งพระผู้ช่วยให้รอดและผู้พิพากษา They had met a God who was more powerful than the gods of Egypt. เพราะว่าพระเจ้าเป็นพระเจ้าที่ทรงอำนาจมากกว่าเจ้าหลายๆอย่างเพราะว่าพวกเขาเป็นเจ้าที่นำพวกเขาออกจากอียิปต์ใช่ไหม A God who was their protector. พระเจ้าที่เป็นผู้ปกป้องพวกเขา And a God who was their provider. แล้วเขาเป็นพระเจ้าเป็นผู้ที่จัดเตรียมให้กับคนเหล่านั้นด้วย They had met a God who says there are some things that are right and some things that are wrong. แล้วก็เป็นพระเจ้าที่บอกว่าบางอย่างนั้นถูกแล้วแต่บางอย่างก็ผิด But without the book of Genesis, we don't know why. แต่ว่าโดยปราศจากหนังสือของปฐมกาลแล้วเราจะไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร And the other thing is, they don't understand their relationship to Him yet. แต่สิ่งหนึ่งก็คือพวกเขาเหล่านั้นไม่ได้เข้าใจความสัมพันธ์ที่ทำให้พวกเขานั้นออกมาได้ Is He just another God to add to the religions of the world? พระองค์เป็นเพียงแค่พระเจ้าองค์หนึ่งหรอที่เราเอามาเพิ่มให้เป็นอีกศาสนาหนึ่งในรวมกับศาสนาอื่นๆบนโลกนี้ Is He just some far off God who only interacts with one guy every once in a while? พระองค์เป็นพระเจ้าที่อยู่สูงจนแล้วก็นานๆครั้งเข้ามาให้แค่คนใดคนหนึ่งได้เห็นแค่นั้นหรอ What is their relationship to this God? ให้เรามองดูว่าความสัมพันธ์ของพวกเขาเหล่านั้นเนี่ยมีความสัมพันธ์อย่างไรกับพระเจ้าองค์นี้ To understand this, we have to use some of those big spiritual words again. ก็การที่เราจะมีความเข้าใจในเรื่องนี้นะคะเราจะใช้คำศัพท์อย่างมากมายที่เกี่ยวข้องกับฝ่ายวิญญาณ We have to talk about covenant. เพราะว่าเราจะต้องพูดถึงพันธสัญญา Okay? Covenant is probably the most important concept in the whole Bible. เพราะว่าพันธสัญญานั้นเป็นสิ่งที่สำคัญทั้งหมดในคอนเซ็ปต์ของพระคัมภีร์ Covenant and temple. Covenant and temple. ก็เพราะว่าพันธสัญญาและก็ตัวของเราใช้คำว่าวิหารค่ะ The covenant doesn't matter without the temple, and the temple doesn't matter without the God. เพราะว่า
พันธสัญญาก็จะไม่สำคัญมากถ้าโดยปราศจากตัวพระวิหารแล้วพระวิหารก็ไม่มีค่าหรือสำคัญถ้าไม่มีพระเจ้า So what is a covenant? เพราะฉะนั้นพันธสัญญาคืออะไรขอโทษค่ะไม่ใช่พันธสัญญาเขาเรียกอะไรนะบทบัญญัติอะค่ะพันธสัญญา no not พันธสัญญาพันธสัญญาใช่ที่สับสนคำพูดติดสลับระหว่างพันธสัญญากับอีกคำหนึ่งคล้ายๆกันขอโทษค่ะ Covenant is something that creates family out of non-family. โอเคใช่แล้ว sorry say that first again Covenant is something that creates family out of non-family. โอเคพันธสัญญานะคะสร้างครอบครัวจากกลุ่มคนที่ไม่มีครอบครัวหรือว่าไม่ได้เป็นครอบครัวหรือว่าตระกูล Marriage is something that we have today that's similar to covenant. Marriage is like covenant. ก็การแต่งงานนะคะการสมรสก็เปรียบเสมือนอย่างหนึ่งอยู่ในพันธสัญญา Because it takes two people who are not family เพราะว่ามันเอาคนสองคนนะคะที่ไม่ได้เป็นครอบครัวเดียวกันมาก่อน and makes them family. ทำให้พวกเขาสองคนนั้นเป็นครอบครัว See, พันธสัญญา that's basically it. และนั่นคืออันนั้นแหละค่ะ That's the way relationships worked in the ancient world. โอเคเข้าใจแล้วนั่นคือวิธีของการมีความสัมพันธ์ใช่ไหมคะซึ่งกันและกันเนี่ยมันทำงานในยุคดึกดำบรรพ์ But it wasn't just one to one. แต่ไม่ใช่เพียง1 ต่อ 1เท่านั้น Sometimes it was tribe to tribe. บางครั้งก็จะมีความสัมพันธ์เกี่ยวกันระหว่างชนเผ่าหนึ่งกับอีกชนเผ่าหนึ่ง Or nation to nation. หรือว่าชนชาติหนึ่งต่ออีกชนชาติหนึ่งเลย And what you would see often แต่สิ่งหนึ่งที่เราอาจจะเห็นบ่อยครั้ง in this part of the world ในส่วนนั้นนะคะของโลกเรานี้ในส่วนนี้ is little bitty groups, little cities all over this part of the country, this part of the world. ก็คือส่วนนี้ของโลกนะคะก็จะมีกลุ่มเล็กๆย่อยๆเนี่ยกลุ่มเมืองเล็กๆเนี่ยเต็มไปด้วยกลุ่มเมืองเล็กๆอยู่ในส่วนนี้ This land was filled with small areas, but it was surrounded by super powerful nations. ก็คือแผ่นดินนี้นะคะที่เราเห็นนี้ก็จะมีเต็มไปด้วยกลุ่มเล็กๆเล็กๆหรือเมืองเล็กๆเหล่านี้แต่ว่าถูกล้อมรอบไปด้วยอาณาจักรหรือว่าประเทศที่ยิ่งใหญ่อยู่ล้อมรอบประเทศข้างๆเนี่ยค่อนข้างจะมีพลังมีประเทศเขาเรียกอะไรประเทศที่มีอำนาจมหาอำนาจ And sometimes these little cities would make covenants with one another. แล้วบางครั้งนะคะเมืองเล็กๆในเนี้ยบางครั้งเขาก็จะมีข้อตกลงกันมีพันธสัญญาซึ่งกันและกัน They would say, if we get into a fight with another city, we need someone to have our back. ถ้าเขาก็สมมุติว่าอาจจะมีการตกลงว่าถ้าเราต้องถ้าเมืองของเราเนี่ยต้องไปต่อสู้กับอีกเมืองนึงใช่ไหมเราจะต้องมีคนที่เป็นแบ็กอัพให้เรา So if this person attacks this person, สมมุติว่าคนนี้สู้กับคนนี้ this person's automatically going to fight this person too. แล้วก็ไอ้คนเนี้ยเล็กๆเนี่ยมันก็จะเป็นออโตเมติกเลยที่จะสู้ร่วมสู้ไอ้กลุ่มนี้ด้วยกัน Because if somebody picks on your brother, เพราะสมมุติว่ามีคนมาล้อน้องชายเราใช่ไหมเราก็ทำเลย right? เราตีกัน You don't let somebody pick on your family. เพราะว่าเราจะไม่ปล่อยให้มีคนมาทำ That's ร้าย what- ครอบครัวเรา That's what they're doing in the ancient world. นั่นคือสิ่งที่คนที่อยู่ในยุคดึกดำบรรพ์ช่วงนั้นแหละเขาทำกัน But what everybody really wanted แต่สิ่งที่ทุกคนจริงๆแล้วต้องการ was to have a covenant with a big, super powerful nation. ก็คือการที่เขาจะมีข้อตกลงหรือพันธสัญญากับประเทศมหาอำนาจ If there was, if they ran out of food, ถ้าสมมุติเขาขาดอาหารกำลังหมด they wanted to have a covenant with the bigger nation. เขาก็จะมีข้อตกลงหรือพันธสัญญากับประเทศมหาอำนาจ If somebody attacked them, ถ้ามีคนโจมตีเขา they wanted to have a covenant with the bigger nation. เขาก็กลุ่มนี้เขาก็อยากจะมีข้อตกลงหรือพันธสัญญากับประเทศมหาอำนาจ And so they would enter these relationships, nation to nation and city to city. ก็คือเขาเพื่อที่จะการเข้าหากันมีความสัมพันธ์ ซึ่งกันและกันระหว่างเมืองต่อเมืองหรือว่าประเทศต่อประเทศ And they're called covenants. เขาเรียกว่าพันธสัญญา This is the way the world หรือ works. ข้อตกลงหรือว่านี่คือ
sorry just in the ancient times. ก็ในยุคนั้นนะคะคือวิถีที่คนเหล่านั้นเขาปฏิบัติกัน What? The nations with the big super powerful kings ก็ประเทศที่มีกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่กษัตริย์ที่มีอำนาจ are called suzerains. suzerain Suzerain. suzerain So you can just probably have that word. yeah It's on here. โอเคชื่อมีชื่อว่ารัฐที่มีอำนาจเหนือรัฐอื่น suzerain แต่อันนี้เป็นชื่อของกษัตริย์คนนั้น suzerain So the great super powerful king. เป็นกษัตริย์ที่มีอำนาจมาก And underneath that word is the word vassal. แล้วข้างล่างคำนี้คำว่า suzerain นะคะชื่อคำว่า vassal That means either lesser king, less powerful king, ในที่นี้หมายความว่าแปลว่ากษัตริย์ที่มีอำนาจน้อยลงถัดลงมา or people who serve a greater king. หรือกลุ่มคนที่รับใช้กษัตริย์ที่มีอำนาจ vassals So nations with the king are called a monarchy. หืม A nation with a king is called a monarchy. ก็คือประเทศที่มีกษัตริย์ใช่ไหมเราก็เรียกว่าโอเคมอนาคีก็เรียกว่าประเทศนั้นมีการปกครองแบบระบบของกษัตริย์ So Thailand has a king, right? ประเทศไทยมีกษัตริย์ And the people in the nation ruled by the king are called vassals. ก็คือคนที่ประชาชนที่อยู่ภายใต้การปกครองของกษัตริย์เราเรียกว่า vassals That's the way the ancient world worked, and there are some nations that are still like that today. แล้วก็นั่นคือวิถีการปกครองของในยุคดึกดำบรรพ์หรือยุคก่อนเนี่ยที่เขาดำเนินชีวิตอยู่ในปัจจุบันนี้บางประเทศยังคงมีอยู่ด้วย Now, this type of covenant that I'm talking about แต่พันธสัญญาประเภทของพันธสัญญาที่ผมกำลังพูดถึงอยู่นี้ is named after these two concepts, the suzerain and the vassal. ก็คือมันได้ถูกตั้งชื่อขึ้นมาจากคอนเซปต์สองอย่างที่เราพูดถึงคำว่า vassals กับไอ้ suzerain ใช่ในภาษาไทยไม่มีแต่ต้องทับศัพท์ When these covenants were made, ก็เมื่อพันธสัญญานี้ได้ถูกสร้างขึ้น the lesser people had to show loyalty to the greater people. คนที่มีอำนาจน้อยกว่าจะต้องแสดงถึงความจงรักภักดีต่อคนที่มีอำนาจมากกว่า Loyalty was the major point of these covenants. เพราะว่าความจงรักภักดีคือสิ่งที่ใหญ่เป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่หรือว่าสิ่งที่สำคัญสำหรับพันธสัญญานี้ As long as the small group was loyal to the big group, ก็ sorry say that again as long as the small nation was loyal to the big nation, ตราบใดที่กลุ่มชนเล็กเนี่ยกลุ่มเล็กนี้แสดงถึงความจงรักภักดีต่อชาติมหาอำนาจ this king would honor the covenant. แล้วก็กษัตริย์ของอันนี้นะคะประเทศมหาอำนาจก็จะให้ความเคารพให้เกียรติต่อพันธสัญญานี้ But as soon as they were disloyal, แต่ตราบใดที่เมื่อใดก็แล้วแต่ที่คนเหล่านี้ไม่แสดงความจงรักภักดีเขาจะโดนฆ่า the great king could go and kill them. กษัตริย์ที่มีอำนาจนี้สามารถตามไปฆ่าได้ And they would give them a specific list of rules or laws that they had to follow. แล้วก็กษัตริย์ที่มีมหาอำนาจนี้ก็จะให้กฎหรือว่ากฎหมายบางอย่างเฉพาะเจาะจงต่อคนกลุ่มด้อยนี้ And they would give them land to live in. แล้วก็จะให้พื้นที่ดินใช่ไหมสำหรับคนกลุ่มเล็กๆเนี่ยอยู่ Sometimes they would even change their name. บางครั้งก็อาจจะเปลี่ยนชื่อกษัตริย์คนนี้อาจจะเปลี่ยนชื่อคนเหล่านั้นไปได้ They would protect them แล้วก็เขาก็จะปกป้องคนกลุ่มด้อยนี้ and they would provide for them. แล้วก็จะจัดเตรียมให้กับคนกลุ่มนั้น As long as the lesser people showed loyalty by honoring the laws. ตราบใดที่คนกลุ่มเล็กนี้กลุ่มย่อยนี้นะคะแสดงถึงความจงรักภักดี แล้วก็เคารพต่อโดยการเคารพต่อกฎหมายหรือกฎที่ถูกค่ะมีคำถาม Yeah.
ในเวลาที่เขาเป็นพันธสัญญากันระหว่างประเทศใหญ่กับประเทศเล็ก during the covenant between a bigger country to the small พอแค่เคารพซึ่งกันและกันหรือว่าประเทศเล็กต้องส่งเงินมาอุดหนุนประเทศใหญ่หรือประเทศใหญ่ส่งเงินไปอุดหนุนประเทศเล็กคือเขามีข้อตกล ต้อง ง มีข้อตกลงอย่างแบบไหนใช่ไหม so what's the loyalty to the covenant was it's like these guys had to send some the values These guys had to be loyal to these. by เขามีผลประโยชน์ต่อกันไหมบ้าง do they have any The way they showed loyalty was by obeying the law. อ๋อค่ะการที่เขาแสดงความจงรักภักดีต่อประเทศมหาอำนาจคือการที่จะเคารพกฎหมายของประเทศนี้ที่ออกกฎหมาย So might that be like taxes, we say gold and silver or something like that? Or? Taxes, if the law was, you have to, whenever you leave the room, you have to hop on one foot. That's what you got to do. ตัวอย่าง Whatever it ว่าเลย was. เหรอถ้ามีกฎหมายว่าต้องส่งเงินมาที่คลังใหญ่ก็แสดงว่าต้องเสียส่วนด้วยนะ ค่ะ so if the law talks about taxes you have to send money to a main Yeah. what they have to send And อธิ the บายคำว่าพันธสัญญาที่เขาทำ พันธสัญญา so ก่อนที่เราจะเข้าใจพันธสัญญาของมันคือสิ่ง อ๋อ ถึง so this yeah, the covenant is the last thing you need to know about this, แต่สิ่งสุดท้ายนะคะที่เราจะต้องรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้ a great king could have many vassals. ก็คือกษัตริย์ที่เป็นมหาอำนาจสามารถมีประเทศลูกน้องหรือว่ากลุ่มย่อยเนี่ยหลายๆประเทศก็ได้หลายๆคนชนกลุ่มย่อยก็ได้ But vassals could only have one great king. แต่ว่าพวกชนกลุ่มย่อยเหล่านี้จะต้องมีแค่กษัตริย์ที่เป็นกษัตริย์ที่มีอำนาจมากแค่หนึ่งคนเท่านั้น You can't be loyal to two kings. เราไม่สามารถให้ความจงรักภักดีต่อกษัตริย์ถึงสองคน This sounds weird to us because we don't live back then. อันนี้อาจจะฟังดูแล้วอาจจะแปลกประหลาดหรืองงๆนะคะเพราะว่าเราไม่ได้มีชีวิตอยู่ในยุคนั้น But to these people, this is the way the world works. แต่สำหรับคนกลุ่มนี้คนเหล่านี้นี่คือวิถีทางที่มันเวิร์กสำหรับวิถีชีวิตของพวกเขาในยุคนั้น All of the things that we've been talking about with the temple, with being set free from slavery, with being given land and laws and a priesthood, ก็หลายๆคำนะคะที่เราได้พูดถึงก็คือไม่ว่าจะเป็นพระวิหารหรือว่าการให้แผ่นดินหรือว่า I lost the first two words covenant, priesthood, พระ laws, ปุโรหิต priesthood. กฎหมายหรือว่าบทบัญญัติพันธสัญญาอะไรก็แล้วแต่ที่เราเอ่ยมาทั้งหมด All of it is a covenant. ทุกอย่างคือพันธสัญญา God is speaking the language of the people. เพราะว่าพระเจ้าพูดในเป็นภาษาของผู้คนเหล่านั้น He says, I want you to understand our relationship. พระองค์บอกว่าเราอยากให้พวกเจ้าได้เข้าใจถึงความสัมพันธ์ของเรา So I'm making a covenant with you people. เพราะฉะนั้นเราจะสร้างพันธสัญญาไว้กับพวกประชาชนของเรา I'm going to create a people that are ruled by me. เราจะสร้างคนที่ปกครองโดยเรา I'll be your great king. เราจะเป็นกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ให้กับพวกเจ้า I'll be your protector. เราจะเป็นผู้ที่ปกป้องพวกเรา I'll be your provider. เราจะเป็นผู้ที่จัดเตรียมให้กับพวกเจ้า When someone goes to war against you, they go to war against me. เพราะว่าเมื่อใดที่มีใครก็แล้วแต่ที่สร้างสงครามต่อต้านพวกเจ้า แสดงว่าพวกเขาต่อต้านเราด้วย So you have to be loyal to me and me alone. เพราะฉะนั้นพวกเจ้าจะต้องให้ความจงรักภักดีต่อเราผู้เดียวเท่านั้น You can't have other gods. พวกเจ้ามีเจ้าอื่นไม่ได้ I don't want you to depend on other gods. เราไม่ได้ให้พวกเจ้าขึ้นอยู่กับเจ้าอื่น I don't want you to depend on other kings. ๆเราไม่อยากให้พวกเจ้าต้องขึ้นอยู่กับกษัตริย์อื่น I don't want you to make covenants with other nations. เราไม่อยากให้พวกเจ้านั้นทำพันธสัญญากับชาติอื่น I want you to depend on me and me alone. เพราะเราอยากให้พวกเจ้านั้นขึ้นอยู่กับเราและกับเราผู้เดียวเท่านั้น He's creating for himself a people that look different than the world around him. พระองค์ทรงกำลังสร้างประชาชนหรือว่าคนที่ดูมีลักษณะแตกต่างจากคนอื่นๆที่เหลือบนโลก From the ways they relate to one another, จากวิธีการที่พวกเขานั้นมีความสัมพันธ์ต่อกันและกัน to the ways that they relate to outsiders, แล้วก็ถึงวิธีทางที่เขามีสัมพันธ์ต่อ
คนภายนอก to the ways that they practice their religion, แล้วก็หรือว่าวิถีที่เขาปฏิบัติต่อศาสนาอื่น to the way that they celebrate, หรือว่าวิธีที่พวกเขานั้นเฉลิมฉลอง to the ways that they have international policy. ถึงหรือว่าวิธีที่เขามีกฎบัญญัติในภายในประเทศของเขา This people looks very different than the rest of the world around them. กลุ่มคนกลุ่มนี้จะดูแตกต่างจากผู้อื่นทั่วโลก But above all, he just says, I want you to be loyal to me and me alone. แต่นอกเหนือจากสิ่งนั้นทั้งหมดแล้วพระเจ้าก็บอกว่าเราอยากให้เจ้านั้นจงรักภักดีต่อเราและเราผู้เดียว I'll be your king and you'll be my people. เราจะเป็นกษัตริย์ของพระเจ้าและพระเจ้าจะเป็นประชาชนของเรา This is the way of God. อันนี้คือทางของพระเจ้า He brings subjects under his kingship. พระองค์นำ subject นำผู้คนที่อยู่ภายใต้นั้นมากลับเข้ามาด้วยกัน But he does it by creating family out of non-family. แต่โดยการที่พระองค์เอาผู้คนที่ไม่มีมาจากที่ไม่ได้เป็นครอบครัวเนี่ยเข้ามาเป็นครอบครัว That's kind of the whole basic books of Exodus and Leviticus. อันนั้นก็คือเป็นเรื่องเบสิกนะคะเกี่ยวจากหนังสือเลวิติคัสแล้วก็โซลิเดีย Exodus and Leviticus. อพยพแล้วก็เลวิติคัสเลวีนิติ Now we may have missed one or two details. เราอาจจะพลาดไปรายละเอียดไปสักแค่อย่างสองอย่าง But we need to understand this story is the people that first read the book of Genesis. แต่เราควรที่จะมีความเข้าใจในเรื่องนี้มาจากการอ่านหนังสือของปฐมกาลก่อน They need to know more about this God. เพราะว่าพวกคนเหล่านี้นะคะต้องมีความเข้าใจและรู้จักเกี่ยวกับพระเจ้าองค์นี้ If they're being asked to be loyal to Him and Him alone, ถ้าเกิดว่าพวกเขาได้มีการถูกขอให้มีความจงรักภักดีต่อพระเจ้าและพระเจ้าองค์เดียวเท่านั้น and they've grown up in Egypt, แล้วแต่ว่าพวกคนเหล่านี้เติบโตอยู่ในอียิปต์ they're going through a major transition. นั่นหมายถึงว่าเขาเข้ามาสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ใช่ไหมคะ They're going from the worship of many gods เพราะว่าเขามาจากที่มีการบูชาหลายๆเจ้าด้วยกันใช่ไหมพระเจ้าหลายๆอย่างด้วยกัน and being asked to only worship one. แต่ว่าถูกขอให้มานมัสการเพียงพระเจ้าองค์เดียว And they're going from slaves, มาจากการที่ได้ถูกเป็นทาส the lowest of the low, อยู่เป็นผู้ที่อยู่ต่ำที่สุด people with no identity and no rights, ไม่มีความเป็นตัวตนแล้วก็ไม่มีสิทธิใด to a fully formed nation. ๆจากจุดนั้นเข้ามาอยู่ในที่ที่เต็มไปด้วยที่รากฐานพื้นฐานที่ดี With its own laws, แล้วก็ด้วยกฎของเขาเอง with its own identity, แล้วความเป็นตัวตนของเขาเอง with its own place to live. แล้วก็ที่ของเขาเองที่จะอยู่อาศัย And they've been given access to their God. แล้วเขาก็ได้ให้วิธีที่จะสามารถเข้าถึงพระเจ้าของเขา When people go through transition, เมื่อเวลามีผู้คนที่เข้ามาถึงการเปลี่ยนแปลงนี้ they ask questions. เขาจะมีคำถาม If you're in DTS, you're probably going through transitions. ถ้าเราอยู่ใน DTS เราก็น่าจะอยู่ในช่วงของการเปลี่ยนแปลงนี้ด้วย You probably have questions. เราก็น่าจะมีคำถาม You should have questions. แล้วเราควรที่จะมีคำถาม Questions are good. เพราะว่าคำถามนั้นเป็นสิ่งที่ดี They're healthy. เป็นสิ่งที่มีคุณสุขภาพ They're important. มันสำคัญ Every book of the Bible was written to answer people's questions. เพราะว่าหนังสือทุกเล่มที่อยู่ในพระคัมภีร์ถูกเขียนขึ้นมาเพื่อที่จะตอบคำถามให้กับคำถามของผู้คน One of the most helpful things you can do in studying the Bible เพราะว่าเราจะมีอะไรอื่นอีกไหมที่เป็นสิ่งที่ช่วยได้อย่างมากนอกเหนือจากการเรียนพระคัมภีร์ is to find out what those questions were. ที่จะเข้ามาที่เราจะสามารถตอบคำถามหลายๆอย่างเหล่านั้นได้ We want to let the Bible answer the questions it was written to answer first. ถ้าเรายอมให้พระคัมภีร์เป็นสิ่งที่ตอบคำถามเหล่านั้นที่เรามีก่อน Because in that it has its most power. เพราะว่าในสิ่งเหล่านั้นในคำตอบเหล่านั้นเป็นคำตอบที่มี
พลังอำนาจมาก So tomorrow we're going to look at the book of Genesis. พรุ่งนี้นะคะเราจะมาดูในหนังสือของปฐมกาลด้วยกัน And we're going to look at these two questions. Or we're going to look at it through the lens of these two questions. แล้วก็เราจะมาดูผ่านเลนส์ดูสองคำถามดูแบบเรามาดูสองคำถามนี้ด้วยกันนะคะผ่านเลนส์ตัวหนึ่ง Because this is the questions the people it was written to were asking. เพราะว่าสองคำถามนี้ถูกเขียนขึ้นมา from what? The people that it's written to were asking. ก็คือคนที่เขียนอยู่ก็คืออ่านเขากำลังถามคำถามนี้อยู่ Who's this God who set us free from slavery and said he's now our king? เพราะว่ากลุ่มคนเหล่านี้นะคะเคยมีคำถามคนที่เล่าให้ฟังเมื่อกี้นี้เขาเคยมีคำถามนี้ว่าใครคือพระเจ้าใครคือผู้ที่ช่วยให้เรารอด And who are we that he would do such a thing? แล้วเราเป็นใครที่พระเจ้าจะมาทำสิ่งเหล่านี้ให้กับเรา It's not enough to understand God as your king. มันอาจจะไม่เพียงพอการที่เราจะมีความเข้าใจว่าพระเจ้าเป็นกษัตริย์ของเรานั้นมันอาจจะเป็นเหตุผลที่ไม่เพียงพอ If it was, we wouldn't have Genesis. If it was, we would not have Genesis. ถ้ามันไม่ใช่เราก็คงไม่มีหนังสือของปฐมกาล So I'm looking forward to tomorrow. It's going to be fun. ก็พรุ่งนี้นะคะก็จะสนุกมากขึ้น So we've gone through a lot of stuff today. Yeah. วันนี้นะคะเรามี Just give me 1 second. We've gone through a lot of information today. วันนี้นะคะเราให้ข้อมูลหลายๆอย่าง We started with the baby in a basket, เพราะเราเริ่มจากทารกที่อยู่ในตะกร้าใช่ไหมคะ and we ended up with people in a covenant family relationship with the king. แล้วเราก็มาจบลงด้วยกลุ่มคนที่อยู่ในภายใต้พันธสัญญาภายใต้กษัตริย์ That's a lot. อันนั้นเยอะ All right. What I want us to do right now, สิ่งหนึ่งที่ผมอยากให้พวกเราได้ทำตอนนี้ to look back over your notes. ให้เรามองไปที่โน้ตของเรานะคะ All right. Whatever you've written down or whatever I've written down on the board, use that to jog your memory. ไม่ว่าเราจะเขียนอะไรลงไปหรือสิ่งที่ผมเขียนลงไปในกระดาษให้เราย้อนดูกลับไปแล้วก็ทบทวน I want us to do one of two things or two things. สองอย่างที่ผมอยากให้พวกเราท I want us to think about what does this story tell us about God? ำเราอยากให้พวกเราคิดว่าเรื่องราวเหล่านี้ที่ฟังมาทั้งหมดบอกอะไรกับเราเกี่ยวกับพระเจ้า And we're going to start to say some of these things. What are we seeing? เราก็จะคุยกันมีการคุยกันแล้วว่า And then I want us to think about questions. What are the questions we have? เพราะตอนนี้ผมอยากคิดถึงคำถามนะคะเรามีคำถามอะไรบ้าง I understand this is a lot of information, ผมเข้าใจว่านี่คือข้อมูลที่เยอะมาก but we will bring it all together throughout the week. แต่ว่าข้อมูลเหล่านี้นะคะเราจะเอามารวมกัน Let's just take a minute and start to think about your notes and form your questions and thoughts. ให้เราใช้เวลาสักนาทีนึงนะคะที่จะมองโน้ตที่เราเขียนไปแล้วก็เริ่มที่จะสร้างคำถาม And then we'll spend some time discussing it. แล้วเราก็จะใช้เวลานี้นะคะสักเล็กน้อยที่จะคุยกัน